อยากให้หลวงพ่อได้รับความยุติธรรมที่ท่านควรจะได้รับคือและสมเด็จแม่ด้วยท่านทรงตรากตรำเหลือเกินจริงๆอยากแต่ว่ายังไม่กล้าอยากขอเวลาทีวีเขาวันละ10 นาทีหลังข่าวอยากจะฉายหนังพระราชกรณียกิจสั้นๆทุกวันว่าสองพระองค์นี้พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จทรงทำอะไรบ้างคืออยากให้คนไม่ลืมคือสงสารท่านเถอะเพราะว่าท่านน่ะทำมาเต็มที่พระไทยทุ่มเทเต็มที่สำหรับคนไทยประชาชนคนไทยทั้งสองพระองค์ท่านเอาใจใส่มากเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังเอาใจใส่พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ตามงานเรื่องชลประทานอะไรเนี่ยท่านให้คนมาเฝ้าที่โรงพยาบาลศิริราชทุกวันนี้ทั้งที่พระองค์ท่านทรงต้องนอนใช่ค่ะบรรทมใช่ค่ะแล้วมีเวลาบรรทมเหรอพระพุทธเจ้าค่ะท่านบรรทมดึกมากค่ะแล้วบางครั้งก็บรรทมไม่หลับมีเป็นบ้างแต่ว่าบรรทมน้อยแล้วท่านก็ยังไปดูท่านอยากดูโครงการต่างๆให้ส่งรูปเข้ามามีปัญหาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยท่านตามส่วนสมเด็จเนี่ยท่านก็คอยตามข่าวสารบ้านเมืองตลอดว่าน้ำท่วมเนี่ยคนลำบากไหมท่านก็ให้คนเอาถุงยางชีพไปให้แล้วตุลาท่านเห็นราษฎรข่าวจากทีวีข่าวจากโทรทัศน์ว่าคนนู้นคนนี้เขาบาดเจ็บเขาเดือดร้อนเป็นโรคนู้นโรคนี้ก็ท่านเนี่ยตามช่วยเหลือโดยที่ท่านไม่บอกใครด้วยคือเป็นการปิดทองหลังพระจริงๆคือถ้าไม่ได้เป็นลูกท่านนี่ก็ไม่รู้